มีคำถามบางข้อที่ทำให้เรานอนไม่หลับใครคือชายแปลกหน้าคนนั้นที่นอนเหยียดขาอย่างสงบบนชายหาดออสเตรเลียในคืนที่อุ่นของเดือนธันวาคมปี 1948 สวมสูทแบบสุภาพบุรุษรองเท้าหนังขัดเงาวาววับไม่มีบัตรประจำตัวไม่มีเงินไม่มีป้ายชื่อบนเสื้อผ้าและในกระเป๋าเล็กๆของเขามีกระดาษชิ้นเล็กๆเขียนด้วยอักษรเปอร์เซียโบราณ2 คำสั้นๆที่แปลว่าจบแล้วเมื่อตำรวจติดตามไปถึงหนังสือที่กระดาษชิ้นนั้นถูกฉีกมาพวกเขาก็พบรหัสลับที่ไม่มีใครถอดได้เป็นเวลากว่า70 ปีจนกระทั่งปี 2022 เทคโนโลยี DNA จึงเผยให้เห็นชื่อของเขาแต่การค้นพบนั้นกลับเปิดประตูสู่คำถามใหม่ๆมากมายวันนี้เราจะไปสำรวจความลึกลับของคดีที่ชาวออสเตรเลียเรียกว่าคดีที่น่าพิศวงที่สุดในประวัติศาสตร์กันครับเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางไปสู่โลกของเงาของรหัสลับและของความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ทรายชายหาดโซเมอร์ตันค่ำคืนที่อุ่นของเดือนธันวาคมในตอนเย็นวันที่ 30 พฤศจิกายน 1948 เมื่ออากาศยังอุ่นอย่างผิดฤดูกาลในเมืองแอดิเลดประเทศออสเตรเลียคู่รักชื่อจอห์นเบนไลออนส์และภรรยาได้เดินเล่นไปตามชายหาดโซเมอร์ตันอันเงียบสงบห่างจากใจกลางเมืองออกไปไม่กี่กิโลเมตรขณะที่พวกเขาเดินไปทางชานเมืองเกลนเอลค์สายตาของไลออนส์ก็สะดุดกับร่างของชายแปลกหน้าที่นอนเหยียดขาอยู่บนชายหาดห่างจากพวกเขาประมาณ18 เมตรชายคนนั้นแต่งกายอย่างสุภาพสวมสูทเข้ารูปพิงหลังกับกำแพงหินขาเหยียดตรงเท้าไขว้กันดูเหมือนผู้ดีที่มาพักผ่อนริมทะเลสิ่งที่ทำให้ไลออนส์จดจำได้คือท่าทางแปลกๆของชายคนนั้นเขายกแขนขวาขึ้นแล้วปล่อยให้ตกลงมาราวกับกำลังพยายามจุดบุหรี่แต่เหมือนจะเมาหรือเศร้าจนทำไม่ได้ไลออนส์คิดในใจว่าคงเป็นแค่นักดื่มที่มาเมาริมทะเลไม่ใช่เรื่องแปลกในยุคนั้นครึ่งชั่วโมงต่อมาคู่รักอีกคู่เดินผ่านจุดเดียวกันพวกเขาเห็นชายคนเดียวกันนอนอยู่ในท่าเดินนิ่งเงียบใบหน้าล้อมรอบด้วยยุงที่บินวนเวียนเขาต้องหลับลึกมากถึงไม่รู้สึกตัวกับยุงพวกนี้หนุ่มคนหนึ่งพูดกับแฟนสาวด้วยเสียงเย้าหยันไม่มีใครคิดว่าชายคนนั้นจะไม่ตื่นอีกเลยเช้าวันที่ความลึกลับเริ่มต้นเช้าวันที่ 1 ธันวาคม 1948 เมื่อนาฬิกาแสดงเวลา 6:30 นาทีไลออนส์กลับมาที่ชายหาดเดียวกันหลังจากออกกำลังกายว่ายน้ำเขาพบคนกลุ่มเล็กๆรวมตัวกันอยู่บริเวณกำแพงหินบริเวณเดียวกับที่เขาเห็นชายแปลกหน้าเมื่อคืนก่อนเมื่อเขาไปดูใกล้ๆไลออนส์ก็พบว่าชายคนนั้นยังคงนอนอยู่ในท่าเดิมหัวพิงกำแพงเท้าไขว้แต่ตอนนี้ร่างกายเขาเย็นเฉียบบุหรี่ครึ่งมวนวางอยู่บนปกเสื้อราวกับหลุดจากปากของเขาตำรวจมาถึงในไม่ช้าพวกเขาตรวจสอบศพอย่างละเอียดไม่พบรอยฟกช้ำไม่มีบาดแผลไม่มีเลือดชายคนนี้ดูเหมือนจะจากไปอย่างสงบแต่นั่นทำให้เรื่องทั้งหมดแปลกยิ่งขึ้นผู้ชายที่ไม่มีตัวตนการค้นหาตัวตนของชายปริศนาคนนี้เริ่มต้นขึ้นทันทีที่เจ้าหน้าที่ขนย้ายศพไปที่โรงพยาบาลรอยัลแอดดิเลดสิ่งแรกที่พวกเขาสังเกตคือการแต่งกายเขาสวมเสื้อสูทสีน้ำตาลเข้มเสื้อแจ็คเก็ตและเสื้อกั๊กเนคไทสีแดงกับลายบอลกางเกงขายาวและรองเท้าหนังสีน้ำตาลที่ขัดจนเป็นมันวาวแต่สิ่งที่แปลกคือเสื้อคาทุกชิ้นไม่มีป้ายชื่อผู้ผลิตถูกตัดออกอย่างพิถีพิถันเหลือไว้เพียง3 ชิ้นที่มีป้ายเขียนว่าคีนตำรวจคิดว่าป้ายเหล่านี้ถูกใส่ไว้เพื่อเบี่ยงเบนการสืบสวนเพราะไม่มีใครหายตัวในชื่อดังกล่าวในกระเป๋าของเขามีของแปลกๆหลายอย่างตั๋วรถไฟจากสถานีแอดดิเลดไปยังชายหาดแผ่นหมากฝรั่งไม้ขีดไฟหวี2 อันและซองบุหรี่ที่มีบุหรี่ยี่ห้อแพงกว่าปกติใส่อยู่ข้างในแต่สิ่งที่ไม่มีคือสิ่งที่ผู้ชายทุกคนควรจะมีไม่มีกระเป๋าเงินไม่มีเงินสดไม่มีบัตรประจำตัวไม่มีจดหมายไม่มีแม้แต่กุญแจบ้านราวกับเขาเป็นคนที่ไม่มีอดีตเบาะแสแรกและการสืบสวนเบื้องต้น
หมอชันสูตรศพดรจอห์นบาร์คีเบนเนตกำหนดเวลาตายไว้ไม่เร็วกว่าตี 2ของคืนวันที่ 1 ธันวาคมสาเหตุการตายเบื้องต้นคือหัวใจล้มเหลวแต่มีสิ่งผิดปกติหลายอย่างที่ทำให้เขาสงสัยรูม่านตาของชายคนนั้นเล็กกว่าปกติและมีรูปร่างผิดปกติมีน้ำลายไหลจากมุมปากราวกับเขาไม่สามารถกลืนได้อวัยวะภายในบวมโดยเฉพาะม้ามที่โตกว่าปกติถึง 3 เท่าและตับที่อืดเลือดสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือในกระเพาะอาหารมีเลือดซึ่งชี้ให้เห็นถึงการได้รับสารพิษแต่เมื่อนำไปตรวจโดยผู้เชี่ยวชาญทางเคมีกลับไม่พบสารพิษใดๆเลยดรจอห์น เดไวเออร์ผู้ทำชันสูตรศพพูดว่าผมตกใจมากที่เขาไม่พบอะไรเลยนักพิษวิทยาผู้เชี่ยวชาญเซดริก สแตนตัน ฮิกส์เสนอทฤษฎีที่น่าขนลุกหากชายคนนี้ตายด้วยสารพิษจริงมันต้องเป็นสารที่หายากมากหายากจนทำลายตัวเองหลังจากทำหน้าที่แล้วเขาเขียนชื่อสารพิษที่น่าจะเป็นไปได้2ชนิดลงในกระดาษส่งให้เจ้าหน้าที่โดยไม่กล้าออกเสียงในที่สาธารณะนั่นคือดิจิทัลิสและสโตรแฟนทินเป็นสารที่สกัดจากเมล็ดพืชในแอฟริกาซึ่งชาวพื้นเมืองใช้ทาลูกศรพิษมันสามารถฆ่าคนได้โดยไม่ทิ้งร่องรอยการค้นหาตัวตนที่ล้มเหลวตำรวจแอดิเลดได้เก็บลายนิ้วมือชายคนนี้และส่งไปทั่วออสเตรเลียจากนั้นไปยังประเทศที่พูดภาษาอังกฤษทั่วโลกแต่ไม่มีใครจำได้ไม่มีระบบใดจับคู่ได้สื่อท้องถิ่นตีพิมพ์รูปของเขาผู้คนมาดูศพที่ห้องดับสังขารด้วยความหวังว่าจะจำได้มีคนคิดว่าจำได้บ้างแต่เมื่อตรวจสอบแล้วก็ไม่ใช่คนที่เขาหายคนที่คิดว่าใช่กลับยังมีชีวิตอยู่ดีเดือนผ่านไปไม่มีใครมาอ้างสิทธิ์ในศพไม่มีใครมาถามไม่มีใครหายตัวราวกับชายคนนี้ไม่เคยมีอยู่ในโลกใบนี้มาก่อนตำรวจเริ่มขยายการสืบสวนไปยังสถานที่ที่อาจเก็บสิ่งของเขาไว้โรงแรมร้านซักแห้งสำนักงานของหายและสถานีรถไฟทั่วแอดิเลดและในวันที่ 14 มกราคม 1949 พนักงานสถานีรถไฟแอดิเลดก็นำกระเป๋าสีน้ำตาลใบหนึ่งมาให้ตำรวจมันถูกฝากไว้ในที่เก็บของตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนวันก่อนที่จะพบศพสิ่งของที่เล่าไม่ได้เมื่อเปิดกระเป๋าใบนั้นสิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ความลึกลับยิ่งทวีคูณข้างในมีด้ายสีส้มชนิดเดียวกับที่ใช้เย็บกระเป๋าเสื้อของชายคนนั้นแต่เหมือนกับเสื้อผ้าบนตัวป้ายระบุผู้ผลิตถูกถอดออกแทบทั้งหมดเหลือเพียง3ป้ายที่มีชื่อคีนเขียนอยู่ตำรวจสรุปได้ว่ามีคนเจตนาทิ้งป้ายเหล่านี้ไว้เพราะรู้ว่าชื่อจริงของชายคนนี้ไม่ใช่คีนในกระเป๋ายังมีชุดเครื่องมือสเตนซิลที่คล้ายกับที่เจ้าหน้าที่เรือใช้ประทับสินค้ามีโต๊ะที่ด้ามถูกตัดให้สั้นและเสื้อโค้ทที่เย็บด้วยเทคนิคแปลกๆช่างตัดเสื้อบอกว่าวิธีเย็บนี้เป็นแบบอเมริกันบ่งบอกว่าเสื้อหรือแม้แต่เจ้าของอาจเดินทางข้ามมหาสมุทรมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2การค้นพบที่เปลี่ยนทุกอย่างในเดือนเมษายน 1949 นักพยาธิวิทยาจอห์น ครีแลนด์ได้ตรวจสอบศพและเสื้อผ้าอีกครั้งเขาพบสิ่งที่คนอื่นพลาดไปกระเป๋าเล็กๆที่เย็บเข้ากับเข็มขัดกางเกงซึ่งน่าจะใช้ใส่นาฬิกาพกข้างในมีกระดาษชิ้นเล็กๆม้วนแน่นเมื่อกางออกพบข้อความ2 คำเขียนด้วยตัวอักษรเปอร์เซียอันงดงามตาหม่ำชุดแฟรงค์ เคนเนดีนักข่าวตำรวจจากหนังสือพิมพ์ Adelaide Advertiser จำได้ทันทีว่านี่คือภาษาเปอร์เซียเขาแนะนำให้ตำรวจหาหนังสือรูบัยยัตของโอมาคยามงานกวีนิพนธ์ของนักปรัชญาเปอร์เซียในศตวรรษที่ 12หนังสือเล่มนี้ได้รับความนิยมมากในออสเตรเลียช่วงสงครามโลกโดยเฉพาะฉบับแปลของเอ็ดเวิร์ด ฟิตเจอรัลด์ที่งดงามและเศร้าโศกเล่าเรื่องความรักความตายและความไร้เดียงสาของชีวิตแต่เมื่อตำรวจไปหาที่ห้องสมุดร้านหนังสือและสำนักพิมพ์ต่างๆกลับไม่พบหนังสือเล่มไหนที่มีตัวอักษรแบบเดียวกับที่พบในกระเป๋าชายคนนั้นและที่สำคัญคือตามัมชุดเป็นคำสุดท้ายในหนังสือเกือบทุกฉบับแปลว่าจบแล้วหรือมันจบลงแล้วมันเหมือนข้อความลาตายชายแปลกหน้าผู้มีความลับข้อมูลจากการชันสูตรศพเผยให้เห็นว่าชายคนนี้ไม่ธรรมดาน่องของเขาแข็งแรงและล่ำสันผิดปกติสำหรับผู้ชายวัยกลางคน
ราวกับนักกีฬาหรือนักเต้นบัลเล่ต์เท้าของเขาเป็นรูปหลิ่มแปลกๆราวกับคนที่เคยใส่รองเท้าส้นสูงแหลมเป็นประจำหมอผู้ชันสูตรศพบอกว่าผมไม่เคยเห็นกล้ามเนื้อน่องที่โดดเด่นแบบนี้ในคนอื่นเท้าของเขามีลักษณะพิเศษมากบ่งบอกว่าเขาคงเคยใส่รองเท้าส้นสูงแหลมเป็นประจำนี่ทำให้เกิดข้อสงสัยใหม่ชายคนนี้คือใครทำอาชีพอะไรและทำไมเขาถึงมาตายคนเดียวบนชายหาดที่ห่างไกลเดือนผ่านไปคำถามเหล่านี้ยังไม่มีคำตอบแต่แล้วความลึกลับก็ยิ่งทวีคูณเมื่อตำรวจต้องการจัดการศพที่เริ่มเน่าเปื่อยพวกเขาตัดสินใจให้เก็บรักษาศพไว้ด้วยการรำพึงและทำหน้ากากปูนปลาสเตอร์เพื่อเป็นหลักฐานในอนาคตศพถูกฝังในสุสานลึกลับใต้คอนกรีตหนาเพื่อให้สามารถขุดขึ้นมาได้ในภายหลังและเป็นเวลาหลายทศวรรษมีคนมาวางดอกไม้บนหลุมฝังศพเป็นระยะแต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนวางหรือทำไมถึงวางเรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยการพบศพของชายแปลกหน้าบนชายหาดกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในคดีลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ออสเตรเลีย8 เดือนแห่งการติดตามเมื่อเดือนกรกฎาคม 1949 เกือบ 8 เดือนหลังจากพบศพการสืบสวนของตำรวจแอดิเลดก็ได้รับความก้าวหน้าครั้งสำคัญในวันที่ 23 กรกฎาคมชายคนหนึ่งจากเกลนเอลค์ที่ใช้นามแฝงโรนัลด์ แฟรนซิสเดินเข้าไปในสำนักงานสืบสวนพร้อมด้วยหนังสือรูบยัตและเรื่องราวแปลกๆแฟรนซิสเล่าว่าในช่วงต้นเดือนธันวาคม 1948 ไม่นานหลังจากพบศพชายปริศนาเขาไปขับรถเที่ยวกับญาติในรถที่ปกติจอดอยู่ใกล้ชายหาดโซเมอร์ตันเขาเห็นหนังสือรูบยัตวางอยู่บนพื้นเบาะหลังเขาคิดว่าเป็นของญาติแต่เมื่อถามก็ได้ความว่าเขาแค่เจอมันวางอยู่ในรถที่ไม่ได้ล็อกเมื่อดูใกล้ๆแฟรนซิสพบว่าหน้าสุดท้ายของหนังสือถูกฉีกไปบางส่วนนักสืบ10 เอกไลโอเนล ลีนตรวจสอบหนังสือแล้วพบว่ารอยฉีกตรงกับกระดาษที่พบในกระเป๋าชายปริศนาพอดิบพอดีแต่ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นคือบนปกหลังของหนังสือมีหมายเลขโทรศัพท์เขียนด้วยดินสอและเมื่อใช้แว่นขยายส่องแสงเขาเห็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่จางๆเขียนทับอยู่ข้างใต้ในที่สุดพวกเขาก็ได้เบาะแสที่เป็นรูปธรรมการติดตามหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์นั้นไม่อยู่ในสมุดโทรศัพท์แต่เมื่อตำรวจติดตามเจาะลึกพวกเขาก็พบว่าเป็นเบอร์ของนักศึกษาพยาบาลสาวที่อาศัยอยู่ใกล้ชายหาดโซเมอร์ตันเธอคือเจสสิก้า เอลเลน ทอมสันนามแฝงในเอกสารคือเจสตินหรือเทเรซา จอห์นสันเธออายุยังน้อยกำลังเรียนการพยาบาลและอาศัยอยู่กับชายที่ภายหลังจะกลายเป็นสามีเมื่อตำรวจมาหาถึงบ้านทอมสันดูกังวลใจมากเธอยอมรับอย่างไม่เต็มใจว่าเธอเคยให้หนังสือรูบยัตแก่ชายคนหนึ่งที่รู้จักในช่วงสงครามชื่ออัลเฟรด บ็อกซอลตำรวจรู้สึกเบิกบานใจคิดว่าได้คำตอบแล้วบ็อกซอลต้องเป็นชายปริศนาแน่นอนพวกเขาเร่งติดตามและในไม่กี่วันก็พบที่อยู่ของบ็อกซอลที่มารูบารัฐนิวเซาท์เวลส์ชายที่ยังมีชีวิตอยู่แต่แล้วสิ่งที่พวกเขาพบทำให้ทุกอย่างพังทลายลงอัลเฟรด บ็อกซอลยังมีชีวิตอยู่และที่สำคัญกว่านั้นเขายังเก็บหนังสือรูบยัตที่ทอมสันให้ไว้อย่างสมบูรณ์มีคำอุทิศที่เธอเซ็นชื่อเจสตินไว้หนังสือไม่มีหน้าใดขาดหายหมายความว่ากระดาษชิ้นเล็กๆที่พบในกระเป๋าชายปริศนาต้องมาจากหนังสือรูบยัตเล่มอื่นการสัมภาษณ์ครั้งที่ 2เมื่อตำรวจกลับไปหาทอมสันอีกครั้งเธอได้เล่าเรื่องราวที่น่าสนใจเธอจำได้ว่าปีก่อนมีเพื่อนบ้านมาบอกว่ามีชายแปลกหน้ามาหาเธอตอนที่เธอไม่อยู่บ้านและเมื่อตำรวจเอาหน้ากากปูนปลาสเตอร์ของชายปริศนามาให้ดูปฏิกิริยาของทอมสันทำให้ทุกคนตกใจนักสืบ G.M. เฟลทัสเขียนบันทึกไว้ว่าเธอดูตกใจจนเกือบจะเป็นลมทอมสันปฏิเสธว่าไม่รู้จักชายคนนี้แต่สีหน้าและพฤติกรรมของเธอบ่งบอกเป็นอย่างอื่นเธอรู้จักเขาแต่ไม่ยอมบอกว่าเป็นใครรหัสลับที่ไขไม่ได้ส่วนข้อความจางๆที่นักสืบลีนพบในหนังสือรูบยัตยิ่งเป็นปริศนาใหญ่เมื่อส่องด้วยแสงอัลตราไวโอเลตปรากฏตัวอักษร5 บรรทัดที่ 2ถูกขีดค่า
3 บรรทัดแรกแยกจาก 2 บรรทัดสุดท้ายด้วยเส้นตรงและเครื่องหมาย X ตำรวจส่งรหัสนี้ไปให้หน่วยข่าวกรองทหารเรือ หน่วยถอดรหัสที่เก่งที่สุดในออสเตรเลีย แต่ผลที่ได้กลับทำให้ผิดหวัง พวกเขาสรุปว่าจากรูปแบบการจัดเรียงตัวอักษรดูเหมือนการขึ้นบรรทัดใหม่จะแสดงถึงการแบ่งความหมาย แต่จำนวนตัวอักษรไม่เพียงพอสำหรับการวิเคราะห์ที่แน่นอน ตัวอักษรเหล่านี้ไม่เป็นรหัสหรือตัวเลขลับแบบง่ายๆคำอธิบายที่มีเหตุผลคือ ตัวอักษรเหล่านี้คือตัวอักษรแรกของคำในบทกวีหรือสิ่งที่คล้ายกันหนังสือพิมพ์ตีพิมพ์รหัสนี้ทำให้มีคนสามัญรุดแรงเข้ามาช่วยถอดรหัสแต่ไม่มีใครประสบความสำเร็จทฤษฎีที่เริ่มก่อตัวขณะที่การสืบสวนติดขัดสาธารณชนเริ่มสร้างทฤษฎีของตัวเองด้วยสภาวะการโลกในปี 1948 ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดจากสงครามเย็นการขาดระบุตัวตนรหัสลับและความเป็นไปได้ของสารพิษที่หายากทำให้หลายคนคิดว่าเขาอาจเป็นสายลับออสเตรเลียในยุคนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญแอดดิเลดมีฐานทัพเรือใหญ่และกิจกรรมข่าวกรองหลายอย่างเกิดขึ้นในพื้นที่หากชายคนนี้เป็นสายลับเขาหากกำลังไปพบผู้ติดต่อรวบรวมข้อมูลหรือถูกกำจัดเพราะรู้เรื่องมากเกินไปทฤษฎีอื่นชี้ไปที่เรื่องลับบางคนเชื่อว่าเขามาหาทอมสันเธออาจเป็นคนรักเก่าหรือแม้แต่พ่อของลูกชายเธอโรบินที่เกิดในปี 1947 โรบินมีลักษณะหน้าตาคล้ายชายปริศนามากและเติบโตขึ้นมาเป็นนักเต้นบัลเล่ต์มืออาชีพการสืบสวนที่พยายามอย่างหนักตำรวจไม่ยอมแพ้พวกเขาขยายการสืบสวนไปทั่วประเทศตรวจสอบบันทึกการเดินเรือบันทึกการเข้าเมืองและแม้แต่รายชื่อคนหายตัวจากสงครามโลกพวกเขาสัมภาษณ์คนงานขนส่งแท็กซี่คนขับรถบัสและแม้แต่คนที่อาจเห็นชายคนนี้ก่อนตายบางคนจำได้ว่าเห็นเขาที่สถานีรถไฟแอดดิเลดในวันที่ 30 พฤศจิกายนเขาซื้อตั๋วรถไฟไปเฮนลี่บีชเวลา 10:50 นาทีแต่ไม่ได้ขึ้นรถไฟแทนที่จะนั่งรถไฟเขากลับซื้อตั๋วรถบัสจากสถานีไปยังชายหาดราวกับเขาเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายหรือมีคนรอเขาอยู่พยานที่น่าสงสัยระหว่างการสืบสวนตำรวจพบว่ามีคนหลายคนเห็นชายคนนี้บนชายหาดในคืนวันที่ 30 พฤศจิกายนนักขี่ม้า2 คนรายงานว่าเห็นเขานอนในลักษณะเดียวกันตั้งแต่ประมาณ 7 โมงเย็นคำพยานของโอลิฟนิวทำให้เกิดข้อสงสัยเธอบอกว่าสถานที่ที่เขานอนเป็นที่ที่คนเดินผ่านเป็นประจำไม่ใช่สถานที่ที่คนจะเลือกหากต้องการไปตายอย่างเงียบๆบางพยานบอกว่าเห็นแขนของเขาขยับจึงไม่คิดว่าจะมีอะไรผิดปกติแต่ตอนนี้การขยับนั้นดูเหมือนอาการชักของคนที่ได้รับพิษมากกว่าการเมาเหล้าการวิเคราะห์หลักฐานขั้นสูงผู้เชี่ยวชาญทำการวิเคราะห์เสื้อผ้าของชายคนนี้อย่างละเอียดพวกเขาพบว่าเสื้อโค้ทเย็บด้วยเทคนิค Feather Stitch ที่ไม่ปกติในออสเตรเลียช่างตัดเสื้อยืนยันว่าเป็นวิธีการเย็บแบบอเมริกันด้ายสีส้มที่ใช้เย็บกระเป๋าก็พิเศษเช่นกันมันไม่ใช่ด้ายที่ผลิตในออสเตรเลียแต่เป็นด้ายนำเข้าจากยุโรปชี้ให้เห็นว่าเขาอาจเดินทางมาจากต่างประเทศหรืออย่างน้อยก็มีเสื้อผ้าจากต่างประเทศชุดเครื่องมือสเตนซิลในกระเป๋าก็น่าสนใจมันคล้ายกับอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่เรือใช้ประทับเครื่องหมายบนสินค้าแต่ไม่มีบริษัทเรือไหนในออสเตรเลียขาดคนงานเศษผ้าและรอยแปลกการตรวจสอบเสื้อผ้าเผยรายละเอียดเพิ่มเติมกางเกงของเขาได้รับการซ่อมแซมด้วยเทคนิคเย็บที่พิเศษด้วยด้ายสีส้มที่หาได้ยากในออสเตรเลียแต่เหมือนกันกับในกระเป๋าพอดิบพอดีที่น่าสนใจคือเสื้อผ้าทุกชิ้นสะอาดมากดูเหมือนเพิ่งซักแห้งหรือเพิ่งซื้อมารองเท้าขัดจนแวววาบไม่มีรอยสกปรกหรือรอยการใช้งานหนักการไม่มีป้ายชื่อก็ทำอย่างพิถีพิถันไม่ใช่การฉีกแบบสุ่ม4สุ่ม5แต่การตัดด้วยกรรไกรอย่างประณีตเหลือเพียงป้ายคีน3ป้ายที่ดูเหมือนจงใจทิ้งไว้รอยต่อที่ขาดหายข้อมูลที่ได้จากการสอบสวนเริ่มสร้างภาพของชายคนหนึ่งที่พยายามลบรอยตัวเองแต่ทิ้งเบาะแสบางอย่างไว้เหมือนเขาต้องการให้คนบางคนเข้าใจ
แต่ไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ทอมสันยังคงเป็นจุดศูนย์กลางของคำถามเธอมีข้อมูลบางอย่างแน่นอนแต่ไม่ยอมเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นเพราะกลัวหรือเพื่อปกป้องใครบางคนหรือปกป้องตัวเองพฤติกรรมของเธอเมื่อเห็นหน้ากากปูนปลาสเตอร์บ่งบอกว่าเธอจำเขาได้แต่เหตุผลที่เธอปฏิเสธยังเป็นปริศนาเงาของสงครามเย็นปี 1948 โลกกำลังเข้าสู่ยุคสงครามเย็นความสัมพันธ์ระหว่างตะวันตกกับสหภาพโซเวียตตึงเครียดออสเตรเลียกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในมหาสมุทรแปซิฟิกแอดิเลดมีฐานทัพเรือและสิ่งอำนวยความสะดวกทางการทหารสำคัญหลายแห่งรวมถึงโครงการพัฒนาอาวุธลับที่วูเมราไม่ไกลจากเมืองหากชายคนนี้เป็นสายลับการมีรหัสลับการลบรอยระบุตัวตนและการตายด้วยสารพิษหายากล้วนสอดคล้องกับวิธีการของหน่วยข่าวกรองในยุคนั้นความสงสัยที่ยังแก้ไม่ได้แต่หากเป็นสายลับทำไมถึงใส่เสื้อผ้าที่สะดุดตาทำไมถึงไม่ลบหนังสือรูใบหยัดที่อาจเป็นเบาะแสทิ้งและทำไมถึงเก็บหมายเลขโทรศัพท์ของทอมสันไว้คำถามมากมายทำให้การสืบสวนติดขัดเป็นเวลาหลายปีตำรวจได้สัมภาษณ์คนกว่า 1,000 คนตรวจสอบสถานที่มากมายแต่ไม่มีเบาะแสใดนำไปสู่คำตอบที่แน่ชัดในปี 1958 ผู้พิพากษาเซาท์ออสเตรเลียได้ออกรายงานสุดท้ายผมไม่สามารถบอกได้ว่าผู้ตายคือใครไม่สามารถบอกได้ว่าเขาตายอย่างไรหรือสาเหตุการตายคืออะไรเศษผ้าและรอยแปลกการตรวจสอบเสื้อผ้าเผยรายละเอียดเพิ่มเติมกางเกงของเขาได้รับการซ่อมแซมด้วยเทคนิคเย็บที่พิเศษด้วยด้ายสีส้มที่หาได้ยากในออสเตรเลียแต่เหมือนกันกับในกระเป๋าพอดิบพอดีที่น่าสนใจคือเสื้อผ้าทุกชิ้นสะอาดมากดูเหมือนเพิ่งซักแห้งหรือเพิ่งซื้อมารองเท้าขัดจนแวววาบไม่มีรอยสกปรกหรือรอยการใช้งานหนักการไม่มีป้ายชื่อก็ทำอย่างพิถีพิถันไม่ใช่การฉีกแบบสุ่ม4สุ่ม5แต่การตัดด้วยกรรไกรอย่างประณีตเหลือเพียงป้ายคีน3ป้ายที่ดูเหมือนจงใจทิ้งไว้รอยต่อที่ขาดหายข้อมูลที่ได้จากการสอบสวนเริ่มสร้างภาพของชายคนหนึ่งที่พยายามลบรอยตัวเองแต่ทิ้งเบาะแสบางอย่างไว้เหมือนเขาต้องการให้คนบางคนเข้าใจแต่ไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ทอมสันยังคงเป็นจุดศูนย์กลางของคำถามเธอมีข้อมูลบางอย่างแน่นอนแต่ไม่ยอมเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นเพราะกลัวหรือเพื่อปกป้องใครบางคนหรือปกป้องตัวเองพฤติกรรมของเธอเมื่อเห็นหน้ากากปูนปลาสเตอร์บ่งบอกว่าเธอจำเขาได้แต่เหตุผลที่เธอปฏิเสธยังเป็นปริศนาเงาของสงครามเย็นปี 1948 โลกกำลังเข้าสู่ยุคสงครามเย็นความสัมพันธ์ระหว่างตะวันตกกับสหภาพโซเวียตตึงเครียดออสเตรเลียกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในมหาสมุทรแปซิฟิกแอดิเลดมีฐานทัพเรือและสิ่งอำนวยความสะดวกทางการทหารสำคัญหลายแห่งรวมถึงโครงการพัฒนาอาวุธลับที่วูเมราไม่ไกลจากเมืองหากชายคนนี้เป็นสายลับการมีรหัสลับการลบรอยระบุตัวตนและการตายด้วยสารพิษหายากล้วนสอดคล้องกับวิธีการของหน่วยข่าวกรองในยุคนั้นความสงสัยที่ยังแก้ไม่ได้แต่หากเป็นสายลับทำไมถึงใส่เสื้อผ้าที่สะดุดตาทำไมถึงไม่ลบหนังสือรูใบหยัดที่อาจเป็นเบาะแสทิ้งและทำไมถึงเก็บหมายเลขโทรศัพท์ของทอมสันไว้คำถามมากมายทำให้การสืบสวนติดขัดเป็นเวลาหลายปีตำรวจได้สัมภาษณ์คนกว่า 1,000 คนตรวจสอบสถานที่มากมายแต่ไม่มีเบาะแสใดนำไปสู่คำตอบที่แน่ชัดในปี 1958 ผู้พิพากษาเซาท์ออสเตรเลียได้ออกรายงานสุดท้ายผมไม่สามารถบอกได้ว่าผู้ตายคือใครไม่สามารถบอกได้ว่าเขาตายอย่างไรหรือสาเหตุการตายคืออะไรการปฏิวัติของศตวรรษที่ 21 เวลาผ่านไปกว่า 70 ปีคดีชายปริศนาโซเมอร์ตันกลายเป็นตำนานในออสเตรเลียจนกระทั่งปี 1995 นักวิจัยเดเร็ก แอบบอตจากมหาวิทยาลัยแอดิเลดได้ยินเรื่องนี้และหลงไหลจนตัดสินใจทุ่มเทชีวิตเพื่อไขคดีนี้แอบบอตใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ไม่มีในยุค 1940 นั่นคือ
การวิเคราะห์ DNA จากเส้นผมที่ติดอยู่ในหน้ากากปูนปลาสเตอร์ที่ทำไว้เมื่อ 70 ปีก่อน ในปี 2021 รัฐบาลเซาท์ออสเตรเลียตัดสินใจขุดศพขึ้นมาเพื่อเก็บตัวอย่าง DNA เจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างระมัดระวังเพราะศพถูกฝังอยู่ใต้คอนกรีตหนา การค้นพบตัวตนที่แท้จริง ในปี 2022 แอปบอทร่วมกับคอลลีน ฟิสแพทริกนักพันธุศาสตร์นิติเวชได้ประกาศผลการวิเคราะห์ DNA พวกเขาสร้างต้นไผ่ครอบครัวของคนกว่า 4,000 คนจากฐานข้อมูล DNA ต่างๆ ผลที่ได้คือชายปริศนาคือคาร์ล ชาร์ลส์ เว็บวิศวกรไฟฟ้าและช่างทำเครื่องมือวัดเกิดในเมลเบิร์นปี 1905 ฟิสแพทริกอธิบายว่าในมหาสมุทรของญาติ DNA พวกเราสามารถเชื่อมต่อคนหนึ่งกับพ่อของคาร์ลและอีกคนหนึ่งกับแม่ของคาร์ลมันจำกัดขอบเขตลงมากจนเหลือเพียงพี่น้องของคาร์ลแต่คาร์ลคือคนเดียวที่ไม่มีเอกสารการตายการปฏิวัติของศตวรรษที่ 21 เวลาผ่านไปกว่า 70 ปี คดีชายปริศนาโซเมอร์ตันกลายเป็นตำนานในออสเตรเลียจนกระทั่งปี 1995 นักวิจัยเดเร็ก แอปบอทจากมหาวิทยาลัยแอดิเลดได้ยินเรื่องนี้และหลงไหลจนตัดสินใจทุ่มเทชีวิตเพื่อไขคดีนี้แอปบอทใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ไม่มีในยุค 1940 นั่นคือการวิเคราะห์ DNA จากเส้นผมที่ติดอยู่ในหน้ากากปูนปลาสเตอร์ที่ทำไว้เมื่อ 70 ปีก่อน ในปี 2021 รัฐบาลเซาท์ออสเตรเลียตัดสินใจขุดศพขึ้นมาเพื่อเก็บตัวอย่าง DNA เจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างระมัดระวังเพราะศพถูกฝังอยู่ใต้คอนกรีตหนาการค้นพบตัวตนที่แท้จริงในปี 2022 แอปบอทร่วมกับคอลลีน ฟิสแพทริกนักพันธุศาสตร์นิติเวชได้ประกาศผลการวิเคราะห์ DNA พวกเขาสร้างต้นไผ่ครอบครัวของคนกว่า 4,000 คนจากฐานข้อมูล DNA ต่างๆ ผลที่ได้คือชายปริศนาคือคาร์ล ชาร์ลส์ เว็บวิศวกรไฟฟ้าและช่างทำเครื่องมือวัดเกิดในเมลเบิร์นปี 1905 ฟิสแพทริกอธิบายว่าในมหาสมุทรของญาติ DNA พวกเราสามารถเชื่อมต่อคนหนึ่งกับพ่อของคาร์ลและอีกคนหนึ่งกับแม่ของคาร์ลมันจำกัดขอบเขตลงมากจนเหลือเพียงพี่น้องของคาร์ลแต่คาร์ลคือคนเดียวที่ไม่มีเอกสารการตายชีวิตของคาร์ล เว็บเป็นลูกคนที่ 6 ของชาวเยอรมันที่อพยพมาทำธุรกิจเบเกอรี่ในรัฐวิกตอเรียเขาแต่งงานกับดอโรธี จีน โรเบิร์ตสันสาวนักทาเวทอายุ 21 ปีในปี 1941 ตอนที่เขาอายุ 35 ปี แต่ชีวิตแต่งงานของเว็บไม่มีความสุขในมีนาคม 1946 โรเบิร์ตสันพบสามีนอนอยู่บนเตียงที่เปียกโชกจ้องมองไปในอากาศอาการของผู้ที่เสพอีเทอร์เกินขนาดหลังจากโรเบิร์ตสันช่วยพยาบาลเขาให้หายดีเว็บกลับกลายเป็นคนรุนแรงทั้งทำร้ายร่างกายและใช้คำพูดรุนแรงในเดือนกันยายนโรเบิร์ตสันหนีออกจากบ้านย้ายไปที่บูธห่างจากแอดดิเลดไป 143 กิโลเมตรเธอฟ้องหย่าในปี 1951 โดยข้อหาทอดทิ้งรหัสลับที่ไม่ใช่รหัสลับสิ่งที่น่าสนใจคือเอกสารการหย่าของโรเบิร์ตสันเผยความลับของเว็บเขาเป็นคนที่ชอบเขียนกวีโดยเฉพาะเรื่องความตายซึ่งเขาอ้างว่าเป็นความปรารถนาสูงสุดของเขาโรเบิร์ตสันอธิบายเธอบรรยายสามีว่าเป็นคนหงุดหงิดรุนแรงมีเพื่อนน้อยและชอบเล่นการพนันม้าแอบบอทเชื่อว่ารหัสลับที่เข้าใจยากนั่นจริงๆแล้วอาจเป็นแค่ชื่อแรกของม้าที่เขาเดิมพันหรืออะไรธรรมดาในแนวนั้นการค้นพบนี้อธิบายได้หลายอย่างทำไมเว็บถึงมาแอดดิเลดเขาอาจมาตามหาดอโรธีแฟนเก่าที่หนีจากเขาไปหรืออาจมาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ท้ายที่สุดไม่สามารถทนกับความเจ็บปวดจากอดีตได้ชื่อคีนที่เป็นปริศนาเว็บมีหลานชายชื่อจอห์นคีนซึ่งอาจอธิบายได้ว่าทำไมในเสื้อผ้าของเขาถึงมีป้ายชื่อคีนอยู่เขาอาจใส่เสื้อผ้าของหลานชายหรืออาจได้เสื้อผ้าเหล่านั้นมาจากครอบครัวความจริงที่ยังคงซ่อนอยู่แม้จะได้ชื่อแล้วแต่คำถามสำคัญยังไม่มีคำตอบ
เว็บมาทำอะไรในแอดิเลดเขาตายด้วยสาเหตุอะไร และทำไมเขาถึงมีหมายเลขโทรศัพท์ของทอมสันบางคนเชื่อว่าเว็บอาจไปหาทอมสันเพราะต้องการความช่วยเหลือหรือเขาอาจรู้จักเธอจากที่อื่นไม่ใช่แค่ผ่านอัลเฟรดบ็อกเซลการที่ทอมสันตกใจเมื่อเห็นหน้ากากปูนปลาสเตอร์ยังเป็นปริศนาหากเธอไม่รู้จักเขาจริงทำไมถึงมีปฏิกิริยาแบบนั้นและทำไมเธอถึงปฏิเสธแต่ดูเหมือนจะกำลังปกปิดอะไรบางอย่างคำถามใหม่ที่เกิดขึ้นการระบุตัวเว็บทำให้เกิดคำถามใหม่มากมายเขาเป็นคนชอบกวีเขียนกวีเองและมีปัญหาทางจิตใจการเลือกหนังสือรูบัยัตอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญหนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยบทกวีเกี่ยวกับความรักความสูญเสียและการยอมรับความตายบทกวีดังเช่นนิ้วที่เคลื่อนไหวเขียนและเมื่อเขียนแล้วก็เดินทางต่อไปดูเหมือนจะสะท้อนจิตใจของคนที่เตรียมพร้อมสำหรับการจากไปแต่หากเป็นการฆ่าตัวตายทำไมเขาถึงเลือกที่สาธารณะและทำไมถึงแต่งตัวสวยงามการใส่รองเท้าขัดเงาและสูดไปชายหาดไม่ใช่พฤติกรรมของคนที่ต้องการตายเงียบๆบทสรุปของความลึกลับวันนี้เรื่องราวของชายปริศนาบนชายหาดโซเมอร์ตันได้รับคำตอบบางส่วนแล้วเขาคือคาร์ล เว็บวิศวกรไฟฟ้าจากเมลเบิร์นผู้ชายที่มีชีวิตเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความรุนแรงและความหลงไหลในความตายแต่การได้ชื่อกลับทำให้เกิดคำถามใหม่มากมายการเดินทางสุดท้ายของเขาไปแอดิเลดการเลือกที่จะตายบนชายหาดสาธารณะและความเชื่อมโยงลึกลับกับเจสสิก้า ทอมสันยังเป็นปริศนาบทเรียนจากความลึกลับคดีนี้สอนเราเกี่ยวกับขีดจำกัดของการสืบสวนในยุคที่ไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยแต่ก็แสดงให้เห็นพลังของเทคโนโลยี DNA ที่สามารถไขปริศนาอายุ 70 ปีได้มันยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสำคัญของการรักษาหลักฐานการที่ตำรวจแอดิเลดทำหน้ากากปูนปลาสเตอร์และฝังศพอย่างระมัดระวังทำให้เราได้คำตอบในที่สุดความหมายที่ลึกซึ้งคาร์ล เว็บไม่ใช่แค่ชายปริศนาในตำนานเขาเป็นพ่อลูกชายและสามีของใครบางคนเป็นคนที่มีความเจ็บปวดและปัญหาทางจิตใจการตายของเขาทำให้ครอบครัวเสียใจแม้จะผ่านไปหลายทศวรรษคริสตี้ เว็บหลานสาวของเขาให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นความสุขเป็นความชื่นบานแต่ก็มีความเศร้าด้วยกับสมาชิกครอบครัวที่ถูกลืมนี่คือคนเขาไม่ใช่แค่หัวข้อข่าวหรือปริศนาที่ไขไม่ได้เขาคือครอบครัวของเราคำถามที่ยังไม่มีคำตอบแม้จะรู้ชื่อแล้วแต่ปริศนาหลักของคดียังไม่คลี่คลายเหตุใดจึงไม่มีใครมาหาตัวเว็บหลังจากเขาหายตัวไปจากเมลเบิร์นการที่เขามีหมายเลขโทรศัพท์ของทอมสันแสดงว่าพวกเขารู้จักกันแน่นอนแต่ในระดับไหนที่สำคัญที่สุดคือเว็บตายจริงๆด้วยอะไรหากเป็นการฆ่าตัวตายทำไมเขาถึงเลือกที่สาธารณะและวิธีที่ซับซ้อนหากเป็นการตายธรรมชาติทำไมร่างกายถึงมีอาการของการได้รับพิษมรดกของความลึกลับคดีชายปริศนาโซเมอร์ตันไม่ใช่แค่เรื่องราวของการฆาตกรรมหรือการฆ่าตัวตายมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความซับซ้อนของความเป็นมนุษย์ความรักความเสียใจและการพยายามลบรอยอดีตมันยังเป็นบทเรียนเกี่ยวกับอำนาจของเวลาว่าความจริงสามารถถูกปกปิดได้นานแต่ไม่สามารถหายไปตลอดกาลวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสามารถนำคำตอบมาให้เราได้แม้จะใช้เวลาเป็นทศวรรษข้อคิดสำหรับเราในยุคที่เราอาศัยอยู่ที่เต็มไปด้วยกล้องวงจรปิดโซเชียลมีเดียและเทคโนโลยีติดตามการหายตัวโดยสมบูรณ์แบบข่าวเว็บแทบเป็นไปไม่ได้แต่ในปี 1948 คนหนึ่งสามารถลบรอยตัวเองและกลายเป็นใครก็ไม่รู้ได้คดีนี้เตือนเราว่าทุกคนมีเรื่องราวทุกคนมีความเจ็บปวดและบางครั้งคนที่เราคิดว่าเป็นปริศนาอาจเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งที่พยายามหาทางออกจากความทุกข์ของตัวเองปัจจุบันเจ้าหน้าที่เซาท์ออสเตรเลียยังไม่ได้ยืนยันการระบุตัวตนของแอบบอทอย่างเป็นทางการแต่หลักฐาน DNA ค่อนข้างน่าเชื่อถือไม่ว่าจะยืนยันหรือไม่เรื่องราวของคาร์ล เว็บและการค้นหาความจริงที่ยาวนานกว่า 70 ปีจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อไปที่เชื่อว่า
ความจริงจะค่อยๆเผยตัวออกมาเสมอ บางทีการที่เขาเลือกใช้คำว่าตามมัมชุดอาจไม่ใช่แค่การลาตายแต่เป็นการบอกเราว่าเรื่องราวของเขาจบแล้วแต่ความจริงของเขาเพิ่งเริ่มต้นสำหรับเรื่องราวอื่นๆที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์เจอกันใหม่ในตอนหน้าของ Echoes of Time ครับ